ความพอใจผู้ล้มเหลวมักไม่ชื่นชอบสิ่งที่ตนทำทั้งมัวอิจฉาสิ่งที่คนอื่นทำลืมไปว่าสิ่งที่ตนทำก็นำไปสู่ความสำเร็จได้หากเพียรด้วยปัญญาผู้ประสบความสำเร็จภาคภูมิในสิ่งที่ตนทำเพลิดเพลินกับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งและไม่นิยมภารกิจที่ไม่นำไปสู่คุณค่าที่น่ายินดีผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นชื่นชมอิสรภาพไม่ยินดีเป็นเหยื่อความสำเร็จและความล้มเหลวเมื่อสำเร็จก็เสพผลเพื่อเสริมพลังสร้างสรรค์ต่อแล้วปล่อยวางเมื่อล้มเหลวก็เรียนรู้และจัดระบบป้องกันพลาดซ้ำแล้วปล่อยวางจิตใจจึงเป็นอิสระเพียงพอสำหรับความสุขที่ยิ่งขึ้นไป